พันสุขของดีจังหวัดเพชรบุรีนะไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างไปดูพร้อมๆกันครับคนในไลน์ก็บอกให้มาที่นี่มีอเมซอนในนี้บ้าบินแป้งข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อนนะฮะทำกันสดๆเลยโหแล้วมะพร้าวเยอะด้วยนะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็รอแพ็คเลยฮะรอแพ็คเลยอันนี้ขายยังไงเท่าไหร่ครับกล่องละ59ครับกล่องละ59แล้วก็มีทองม้วนนิ่มน้ำตาลโตนดที่นี่เปิดทุกวันไหมครับเปิดทุกวันครับพี่เป็นบ้าบินกับทองม้วนนี่จะขายแค่เสาร์อาทิตย์กับนักขัตฤกษ์อ๋อโอเคถ้าเป็นพวกที่ทำสดนะเป็นบ้าบินแล้วก็ทองม้วนจะขายเฉพาะอาทิตย์เสาร์อาทิตย์วันนักขัตเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะฮะนี่เขามีรางวัลด้วยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะประเภทการแข่งขันทำขนมหม้อแกงนะหม้อแกงอันนี้นี่เตาถ่านปะฮะหรือว่าเป็นเตาถ่านใช่ไหมฮะนี่หม้อแกงเตาถ่านขายยังไง3อย่างค้ากันได้นะ3อย่างค้ากันได้110 บาทอันนี้เป็นไส้ด้านล่างนะโหมีเยอะผมอ่านแบบไวๆเลยนะเมลอนลูกตาลสดสาคูข้าวโพดหวานสาคูแห้วสาคูมะพร้าวอ่อนฝอยทองใบเตยถั่วหอมเจียวนะถั่วหอมเจียวเดิมๆนะเดิมๆเป็นโบราณไข่ล้วนแล้วก็เผือกเม็ดบัวเก่ารัดฟักทองญี่ปุ่นมันหวานญี่ปุ่นกล้วยหอมแปะกล้วยหูรสทำไมหน้าเยอะจังเลยช็อกโกแลตอัลมอนด์กาแฟอัลมอนด์ชาโคอัลมอนด์ชาเขียวธัญพืชข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนโอ้โหนี่เพชรบุรีนี่เมืองแห่งขนมหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเต็มเลยบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมนะถาดละ65 2 ถาด120ชิมจะไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะเมื่อกี้เป็นบ้าบินข้าวเหนียวดำอันนี้บ้าบินมะพร้าวน้ำหอมห้องอาหารนะไปเข้าไปดูห้องอาหารกันไปห้องอาหารที่นี่นะมีทั้งสเต็กมีทั้งอะไรเราจะถ่ายแบบไวๆนะลูกค้าจะอยู่ข้างล่างแล้วมีเนี่ยถ้าอยากไพรเวทก็ขึ้นมาข้างบนนะบรรยากาศเป็นแบบนี้บรรยากาศนั่งนะสวยเนาะมีซิกเนเจอร์ไหมของเราจะมีเป็นอะไรเนี่ยค่ะซิกเนเจอร์จะมีเป็นพวกสเต็กอะค่ะสเต็กใช่ค่ะจะมีเป็นพอกช็อปเป็นเนื้ออย่างเงี้ยเป็นพอกช็อปราคาอยู่ประมาณนี้นะตามที่เห็นส่วนมากก็ลูกค้าจะมาสั่งสเต็กกินกันที่นี่เนาะสเต็กแล้วก็สปาเกตตี้สปาเกตตี้นะอันนี้แนะนำจากพนักงานเลยสปาเกตตี้เส้นดำด้วยนะเส้นดำด้วยเป็นเส้นชาโคแล้วก็มีก็พวกส้มตำขนมจีนน้ำเงี้ยวมีหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็มีน้ำขนมบิงซูนะฮะน้ำขนมบิงซูไปมีโทสต์ด้วยโอ้โหมีฟาร์มด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าฟาร์มกันพอดีว่าถ้าเรามาซื้อของที่นี่ใช่ไหมเราจะได้ตั๋วเข้าฟาร์มฟรีนะแต่เมื่อกี้เขาจำหน่ายราคาเท่าไหร่นะลูกค่าเข้าอะไรของไอ้เนี่ยไอ้ค่าเข้าที่ไปดูฟาร์ม50 บาทแต่ถ้าไม่มาซื้อของก็เข้าได้เลยนะ50 บาทแต่ถ้าจะซื้อของก็แวะมาช้อปปิ้งก่อนมีคูปองให้ขนมเยอะเลยอะไรเนี่ยขนุนเชื่อมเขากินเยอะมากๆเดี๋ยวให้ดูภาพรวมๆอีกทีหนึ่งระหว่างรอขอบคุณสำหรับการเคาะใจเคาะจอให้นะจ๊ะว้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในฟาร์มต่อมันเป็นฟีลแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตระดับหนึ่งเลยอะแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ในตัวนะฮะเป็นร้านอาหาร2 ชั้นแล้วก็จะเป็นพวกมุมถ่ายรูปด้านในนี่เป็นด้านเครื่องดื่มเป็นฟุตไวน์นะราคาดีนะฮะนี่แต่ที่นี่จัดน่ารักเนาะเป็นหม้อแกงน้อยๆเนาะหลายๆรสหม้อแกงเซ็ตเมื่อกี้เซ็ตเท่าไหร่มีคนถามอยู่มีราคาไหมนี่ฮะ129 บาท129เอง12 หม้อตกหม้อละ10 บาทอ่ะค่ายนี่9 บาทหม้อละ10 บาทถูกเป็นหม้อแกงเป็นเซตนะเพราะมันได้หลายรสชาตินะแล้วก็ไม่ใช่มีแต่ของเก่านะของใหม่ๆก็มีนะมีโมจิญี่ปุ่นนะสอดไส้ไอศครีมเป็นไอติมเผาก็มีนะเฮ้ยนี่มันของวัยรุ่นนะเนี่ยเขาเป็นเหมือนมัสเมลโล่นะเป็นมัสเมลโล่อันนี้เป็นม็อกอัพตัวอย่างนะเป็นมัสเมลโล่แล้วก็เอาไฟมาเบิร์นนะเป็นเผานะฮะมีติมเผาขายด้วยวัยรุ่นนะแล้วก็เป็นคาเฟ่มินิโทสต์นี่พันสุกโชกุดคอนดอกชีสยืดนะเป็นชีสยืดของเขาราคาอยู่เท่าไหร่ราคาอยู่เท่านี้นะราคาอยู่เท่านี้บัฟเฟอร์ฮ่องกงนี่นะฮะ
กรุณารอรับไปเสร็จทุกครั้งนะเพื่อนำไปแลกสิทธิ์เข้าชมฟาร์มฟรีนะฮะทุกๆ200จะได้1สิทธิ์1ท่านนะผู้ใหญ่50นะเด็ก30นี่ค่าข้าวนะแล้วก็แต่ของเราไปซื้อของมาได้เป็นบินแบบนี้เราเข้าได้เลยนะฮะทุกคนไปซื้อของมาเสร็จปั๊บยื่นบินที่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ลูกค้าเข้ากี่ท่านคะ 4 ท่านครับมา4 คนนี่นะครับจุดจำหน่ายบัตรนะแต่เราใช้บินจากการที่เราซื้อของฝากเมื่อกี้นะฮะเอามายื่นแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้เข้าได้เลย4ท่านนะเขาเขียนไปแล้วไปกันแบบช้าๆนี่เขามีเขาถ่ายรูปข้างในด้วยเป็นฟิลที่น่าเดินอยู่นะเป็นฟาร์มฟิลฟาร์มเราดูกันแบบชัดเจนแจ่มแจ้งแจ่มแจ๋ชัดแจ๋วไปจุดจำหน่ายคูปองนะฮะให้แครอทม้าแคระนมแกะหญ้าปลาคาร์ฟอ๋อโอเคเต็มไปหมดเลยนี่นะฮะที่เราเข้าไปตอนแรกนะฟาร์มสุขข้างในเป็นเหมือนห้างเล็กๆเลยทุกคนเป็นห้างเลยอะเหมือนสวนสัตว์ไกลๆนะเป็นฟาร์มแครอทม้านมป้อนแกะอาหารปลามีหญ้าด้วยเฮ้ยนี่มันม้าหมุนนี่ว่าม้าหมุนของจริงม้าหมุนของจริงเลยม้าแคะหมุนเดินรอบไปอะ ม้าแคะมีเยอะเลย มาแค่นั่งได้ เออ เขาให้เด็กๆนั่งนะ ให้เด็กๆนั่ง เรานั่งปุ๊บม้าแคะกว่าเดิมอ่ะขามจะหดเลยเพราะตัวเราหนัก เป็นฟีลแบบนี้เลยมานั่งเล่นเหมือนเป็นบ้านตัวเองอ่ะ โอ้ยได้เนี่ย ก็มาถ่ายข้างในนะเป็นแบบนี้เลย ยิงธนู100 บาท รับตุ๊กตาจัมโบ้โอ้โหยิงธนู ระยะไกลอยู่นะ แต่พื้นที่เขาจัดไว้เรียกว่าสวยนะฮะดูแต่ละมุมเขาสร้างสรรค์ดีนะ แต่เสียดายคือมันร้อนมากจริงร้อนคือแบบเหงื่อแตกซกอ่ะเดินเหงื่อแตกซกเลยถ้ามาก็แนะนำนะฮะตอนเย็นตอนเย็นตอนนี้ไม่ไหวยิงปืนจุกน้ำปลานะฮะปลาโป่งปลากระป๋องปลาเป้าครบแล้วเฮ้ยก็ให้ออกมาแล้วออกมาแล้วไปไหนเราตามไปไหนอะพี่น้องวิ่งไปไหนกันน่ะเอากลับคอกเอาเขารู้ทางเลยเหรอโอ้ดีจังนี่มีรูปก็จะเป็นเหมือนหลายๆที่นะที่มีตะกล้องมาถึงตะกล้องดักทางเข้าเลยฮะแล้วก็ชอบถ่ายทีเผลอแล้วภาพก็ไม่สวย แล้วคนก็ไม่เอาไป แต่นี้เราบอกตะกล้องนะว่าถ่ายสวยๆเดี๋ยวแม่เราจะซื้อถ้าถ่ายเผลอๆไม่สวยแม่ไม่ซื้อลืมถามราคาเลยขายยังไงเท่าไหร่ครับ กรอบละ150 บาท กรอบละ150 บาทนะฮะนี่ ถามจริงทำไมสวย ดูรีแอคชั่นแม่ก่อน เนื้อสวยดีว่ะ รูปทำไวมาดูดิมีอะไรบ้าง ดูสิ สวยนะ ดีสวยอ่ะ เตรียมตังค์เลยตูม3 รูปนี้ฮะ นี่ปันสุกฟาร์มนะฮะที่นี่สีสันสวยงาม แนะนำให้มาถ้ามาถ่ายรูปก็มาตอนเย็นๆนะมาตอนเย็นเดี๋ยวค่อยๆทยอยลงคลิปให้นะครับทุกคนสวัสดีนะครับขอบคุณมากนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ